สวัสดีค่ะทุกคน เห็นหัวข้อคลิปวันนี้แล้วน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ เป็นไปได้ยังไงนะ คนอายุ30ต้นๆน่ะจะหาเงินสดได้ตั้ง10 กว่าล้านนะคะบางคนเนี่ยจะมีคำถามแบบนี้ขึ้นในหัวทันทีเลยนะคะเป็นไปได้ค่ะนะจงคิดไว้อย่างนี้ค่ะอะไรที่เราทำไม่ได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าคนอื่นเขาทำไม่ได้นะคะ คือจินนี่เนี่ยยังจำคำพูดของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ตอนที่เราไปเที่ยวทิเบตแล้วก็เจอคู่นี้นะคะเขาก็อายุ30ต้นๆนะคะคือรุ่นเดียวกับน้องสาวนั่นแหละนะน้องสาวจินนี่นะคะสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาทำอาชีพขายปุ๋ยอยู่ต่างจังหวัดนะคะพวกเขาพูดกับจินนี่ว่าพวกคุณที่ทำงานในธนาคารเนี่ยดูดีนะตำแหน่งใหญ่โตนะคะแต่เงินเดือนก็เท่านั้นแหละนะอย่างเก่งเนี่ยก็แค่กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ1 ใบนะคะ1 ถึง 2 ใบนะคะเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็ปีละครั้งนะคะ2 ครั้งประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าไม่เหมือนพวกผมนะคะอาชีพเนี่ยอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเราขายปุ๋ยใช่ปะอยู่ต่างจังหวัดนะคะแต่เรามีเงินฝากเนี่ย10 กว่าล้านในบัญชีนะคะอันนี้จินนี่เชื่อเขานะคะเพราะจินนี่เห็นเขาโพสต์บ่อยๆว่าผู้จัดการธนาคารไปเยี่ยมเขานะคะอันนี้ให้รู้ไว้นะคะถ้าบริษัทไหนนะคะร้านค้าไหนที่พอสิ้นปีเนี่ยผู้จัดการธนาคารเข้าไปกราบสวัสดีนะคะอันนั้นแหละนะคะเงินฝากเยอะนะคะคือคำพูดของเขาเนี่ยฟังแล้วเหมือนแทงใจดำนะแต่เป็นความจริงแบบนั้นจริงๆค่ะคือเราก็ดูดีอะนะมีคนเขาเรียกว่าอะไรนับหน้าถือตานะคะมีคนไหว้นะคะแต่งตัวสวยๆไปนั่งทำงานในออฟฟิศตลอดนะคะทีนี้คือจินนี่จะมายกตัวอย่างให้ดูนะคะคือเป็นเรื่องใกล้ตัวนั่นแหละนะคะจินนี่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานประจำมา10 กว่าปีนะคือเป็นคนที่ทำงานที่ไหนเนี่ยก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะตั้งแต่อายุ23นะคะทำงานจนถึงที่สุดท้ายเนี่ยเราทำงานอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าตลอดเลยนะคะก็คืออายุ23เข้าไปบริษัทหนึ่งคือครึ่งปีเขาโปรโมทเป็นหัวหน้าฝ่ายเลยนะคะรองหัวหน้าฝ่ายนะคะซึ่งบริษัทนั้นมีพนักงานประมาณ 1,000 กว่าคนนะคะคนที่จะได้เป็นระดับคือเขาจะมีหัวหน้าแผนกรองหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าฝ่ายนะคะครึ่งปีจินนี่ได้โปรโมทเป็นรองหัวหน้าฝ่ายเลยนะคะทุกคนจะพูดว่าคนที่จะมาอยู่ในตำแหน่งได้เนี่ยอย่างน้อยคุณต้องทำงาน5 ปีนะแต่เราทำแค่ครึ่งปีเราทำได้นะคะถือว่าเป็นคนที่คือรุ่งในการทำงานนะคะเจ้านายรักนะคะเพราะเป็นคนทำงานทุ่มสุดตัวนะคะนะการที่เราได้เป็นหัวหน้าเนี่ยภาระหน้าที่เราก็ย่อมหนักกว่าคนอื่นแล้วนะคะเหนื่อยกว่าคนอื่นนะเงินเดือนก็ได้เยอะกว่าคนอายุรุ่นเราคราวเดียวกันนะคะตอนนั้นก็มีเงินผ่อนซื้อรถตั้งแต่อายุ21เลยนะคะซื้อบ้านนะคะจะเป็นทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆขนาด17 ตารางวานะตั้งแต่อายุ25นะคะแล้วก็สำหรับคนที่อายุ20ต้นๆเนี่ยเราสามารถสร้างทุกอย่างด้วยตัวเองได้เนี่ยถือว่าไปไกลพอสมควรนะถูกหรือเปล่าก็รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยก็ก้าวหน้าพัฒนาขึ้นทุกปีนะคะเราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นะคะคือการทำงานประจำเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอยู่คือระดับความเครียดของเราเนี่ยมันก็จะอยู่กลางๆนะคะเราได้แต่งตัวภูมิฐานนะคะนั่งทำงานในออฟฟิศใจกลางเมืองนะที่ดูสะอาดนะคะคือวันๆเราจับแต่ปากกาอย่างเดียวนะแล้วก็พอสิ้นเดือนเราก็รับเงินเดือนนะคะพอตอนนั้นเนี่ยพออายุ30ต้นๆนะคะแล้วก็จ่ายค่ารถค่าบ้านอะไรจ่ายหมดแล้วล่ะนะคะก็เลยมองหาบ้านหลังใหม่กันนะคะสมัยนั้นเนี่ยก็เริ่มมองหาบ้าน5-6 ล้านขึ้นไปแล้วล่ะนะคะคือพวกเราก็ไปดูตั้งหลายหมู่บ้านนะยังจำได้เลยว่าวันที่ไปดูบ้านเนี่ยพนักงานขายก็พาเราไปดูบ้านหลังบ้านเดี่ยวเนื้อที่ประมาณ50 ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยแบบเราดูแล้วคือมันน้อยนะคะถ้าเกิดว่าเทียบกับสมาชิกในบ้านนะคะตอนนั้นก็
ทุกคนยังโสดอยู่นะคะก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน4พี่น้องแล้วนะแล้วก็บางทีพ่อแม่เราก็มาอยู่ด้วยนะคะก็เลยบอกพนักงานไปว่าเราต้องการบ้านที่มีพื้นที่ใหญ่กว่านี้นะคะเพราะอยู่กันหลายคนนะแบบเซลล์ก็โอเคในเมื่อคุณพูดอย่างนี้ฉันก็พาคุณไปดูนะเขาพาไปดูเนื้อที่เกือบ100 ตารางวานะคือบ้านแปลงนั้นน่ะสวยมากนะคะราคาเปิดมา9.5 ล้านนะคะคือใจหนึ่งเราก็คิดว่าถ้าเราแบบซื้อกับน้องสาวเรา2 คนผ่อนเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ยังไหวอยู่นะคะอีกใจหนึ่งก็คิดอยู่ว่ามันเพิ่งจะหมดภาระบ้านหลังเก่าไปนี่ต้องมาเหนื่อยอีกเหรอนะจะเอายังไงดีนะแล้วอยู่ๆน้องสาวก็พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรนะคะคือเขากำลังจะได้เงินก้อนโตก้อนหนึ่งนะจากงานที่เขากำลังทำอยู่นะเดี๋ยวเขาซื้อคนเดียวก็ได้นะและที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวฉันจ่ายสดค่ะฉันไม่ได้ขอสินเชื่อธนาคารนะไอเซลมันก็แบบมองเราแบบจริงหรือเปล่าว่าอายุแค่นี้นะคะคือ30ต้นๆ2 คนอ่ะก็คือคิดว่าเรื่องขอสินเชื่อคือไม่น่ามีปัญหานะแต่น้องสาวบอกว่าขอจ่ายเงินสดนะคะตอนนั้นเนี่ยทุกคนในบ้านนะคะเราก็ต่างก็มองหน้ากันแบบแล้วก็คิดในใจว่าจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่จ่ายเงินล่ะนะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้แล้วไปรับปากเขาได้ยังไงนะฮะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเลยนะก็ทุกคนก็แบบรอลุ้นกันอยู่นะคะสุดท้ายน้องสาวเนี่ยซื้อบ้านหลังนั้นนะคะจ่ายเงินสดไปนะคะแล้วก็มีค่าตกแต่งบ้านอีก1 ล้านนะคะรวมแล้วเนี่ยเขาจ่ายไป10 ล้านกว่านะคะเพราะยังมีเฟอร์นิเจอร์อะไรอีกต้องไปซื้ออีกนะคะโอ้โหแบบทุกคนแบบอึ้งเลยอ่ะ คือน้องสาวคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกคนที่2ของบ้านนะคะจินนี่จะเป็นคนโตนะเขาเป็นคนที่ชอบทำมาค้าขายตั้งแต่เด็กนะคะชอบคุยเนี่ยพูดได้ทั้งวันนะคะคือเห็นเขาคุยกับคนนั้นคนนี้แบบสร้างมิตรตลอดอะนะคะและเป็นคนที่แบบชอบพาเพื่อนมาบ้านชอบต้อนรับเพื่อนนะคะคือชอบคุยอะมันเป็นนิสัยของเขานะเราจะต่างกัน เพราะจินนี่จะเป็นคนที่เงียบๆสุขุมหน่อยนะคะไม่ค่อยพูดนะคะถ้ามีอะไรที่ไม่ต้องพูดเราก็จะไม่พูดเลยนะคะคือทำแต่งานแล้วก็ทำให้มันเสร็จก็จบนะคะแต่คนน้องสาวจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งคือเขาจะเป็นคนที่ชอบพูดนะเขามีเพื่อนเยอะมากนะมีเพื่อนตลอดนะคะอันนี้แหละเป็นบุคลิกของเขานะที่ทำให้เขาเนี่ยทำมาค้าขายขึ้นนะคือช่วงแรกๆที่เขาออกมาทำเนี่ยตอนนั้นก็อายุ20ต้นๆนะคะคือเดิมทีเนี่ยก็ทำงานกับคนไต้หวันนะคะแล้วเฒ่าแก่เขาก็คือแบบได้กำไรแล้วอ่ะเขาไม่อยากจะทำแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะปิดบริษัทนะคะน้องสาวก็เห็นว่ามันเสียดายอ่ะอุตส่าห์แบบมีลูกค้าอยู่แล้วถูกป่ะก็เลยบอกว่าอย่างนี้คุณก็ปิดไปเลยเดี๋ยวฉันก็จะทำของฉันต่อนะคะเขาก็เดิมทีเนี่ยก็ยังทำเกี่ยวกับบริษัทเก่าอยู่นะคะก็ออกมาหาลูกค้าเองนะคะช่วงแรกๆเนี่ยคือพวกเราไม่มีเงินทุนนะคะนี่บอกตรงๆนะคะคือทุกคนเกิดต้องออกมาทำมาหาเงินเองอะนะทำมาค้าขายนะก็ล้มลุกคลุกคลานในช่วงแรกๆนะคะเห็นวันๆคือเครียดแต่เรื่องหาเงินทุนนะคะคือไปขอสินเชื่อก็ไม่ได้นะมาคือจะจะไปขอเงินใครแบบก้อนเยอะๆมันก็ไม่มีนะคะคืออย่างเก่งก็คือก็มีเงินทุนหมุนเวียนกันในบ้านประมาณ1 ล้านบาทนั่นแหละนะตอนนั้นที่จำได้เพราะว่าเจนนี่จะเป็นคนคุมเงินของที่บ้านนะคะแล้วแม่ขายที่ได้นะประมาณ1 ล้านนะคะก็เอาเงินนั้นนะมาหมุนกันไปหมุนกันมานะคะนะแล้วช่วงที่กรุงเทพน้ำท่วมใหญ่นะปีนั้นนะคะเป็นปีที่น้องสาวเขาสามารถที่จะหาเงินได้10 กว่าล้านนะคะคือข้อนี้ให้มองว่าทุกวิกฤตมีโอกาสนะคะเพียงแต่ว่าเราอยู่ฝั่งไหนเท่านั้นเองนะคะบางคนเนี่ยจะอยู่ฝั่งที่ได้ผลประโยชน์จากวิกฤตนั้นนะคะบางคนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่เจอวิกฤตหนักๆนะคะเริ่มพูดไปอีกนิดนึงไอ้เรื่องบ้านที่เราซื้อหลังแรกก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งเหมือนกันนะคะตอนนั้นเนี่ยพวกเรายังเช่าบ้านอยู่เลยค่ะอยู่เช่าคอนโดอยู่อะจ่ายเดือนละประมาณ4-5 พันนะคะแล้วเจนนี่ก็ดูว่าเราจ่ายค่าเช่าแบบนี้มันก็พอๆกับที่เราไปผ่อนบ้านนะก็เลยไปเดินดูนะ
ตอนนั้นก็ไม่มีเงินเก็บอะไรนะคะเพราะว่าเอาเงินไปซื้อรถนะ แล้วก็ไปเดินดูบ้านนะเห็นข้างหลังโรงพยาบาลที่เนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งนะฮะก็ไปถามเขาบอกขายประมาณล้านต้นๆนะคะก็เลยไปคุยกับธนาคารนะคะเพราะเราได้สินเชื่อมาโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรนะคะก็คือไปกู้กับธนาคารแล้วก็เอาเงินตรงนั้นมาซื้อบ้านได้เลยนะคะแต่พอซื้อบ้านเสร็จเนี่ยรู้เลยว่าภาระหนักมากนะคะแม้กระทั่งช้อนอันหนึ่งยังต้องใช้เงินซื้อเลยนะคะคิดดูดินะโอเคเดี๋ยววนกลับมาที่เรื่องนี้ก่อนช่วงที่เจอน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพนะคะก็คือเขาก็ไปซ่อมเครื่องจักรให้ลูกค้านะคะที่จมอยู่ในน้ำนะคะและคือเห็นเขาทำงานถึงตี 1ตี 2ทุกวันนะคะคือยอมสู้อะค่ะแรกๆพวกเราก็ไม่เข้าใจนะคะก็คือว่าทำไมเธอเป็นผู้หญิงนะทำไมกลับบ้านดึกๆดื่นๆแบบนี้มันไม่ดีนะคะทุกคนก็จะว่าเขานะแต่เขาก็คือไม่สนใจเขาก็เดินหน้าของเขาทำต่อไปเรื่อยๆนะคะจนเขาแบบหาเงินก้อนแรกแบบก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ได้ค่ะ10 กว่าล้านนะคะแล้วก็ไปจ่ายค่าบ้านเรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่งลูกเรียนอินเตอร์ทั้งคู่นะคะแล้ว3 ปีที่แล้วนะคะไอ้เรื่องที่เล่ามานะเป็นเรื่องที่10 กว่าปีที่แล้วนะคะไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ10 กว่าปีที่แล้วนะแล้วหลังจากและก็เมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะเขาก็ไปซื้อที่ประมาณไร่นิดๆนะคะสร้างโรงงานเป็นของตัวเองอีกนะคะอันนี้ก็ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสู้ชีวิตแบบสู้แบบนั้นนะคุณทำได้นะคะแต่การที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ก็คือเครียดนะคะภาระแบบหนักกว่าคนทำงานประจำหลายเท่านะกระตือรือร้นต้องหาไรายได้เข้าบริษัทตลอดคุณหยุดไม่ได้เพราะว่าคุณมีพนักงานต้องเลี้ยงเขาอีกนะคะอีกหลายชีวิตอะนะคะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับอย่างพวกเราที่นั่งทำงานในออฟฟิศนะคะที่เราเป็นลูกจ้างของคนอื่นเนี่ยพอถึงเวลาเราก็รับเงินเดือนใช่ไหมสิ้นปีเราก็รับโบนัสนะคะบริษัทไม่ปรับเงินเดือนให้ก็คอมเพลนบ่นไปทั้งปี ใช่ปะข้อดีมันมีเยอะมากนะจริงๆแล้วนะคะแต่ข้อเสียมันก็คือมันมีรายได้ประจำไงฮะเพราะคุณทำงานประจำรายได้มันก็มีแค่นั้นแหละนะคะคุณขยันแทบตายอ่ะนะคะเหมือนจินนี่แบบเป็นคนที่ขยันมากเลยนะคะเวลาทำงานนะคะเราก็พยายามจะไปบีบบริษัทว่าทำไมคุณไม่จ่ายเงินเดือนฉันมากกว่านี้คุณให้ฉันเป็นหัวหน้าแผนกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะทำไมเงินเดือนฉันมีแค่นี้เองนะพอตอนหลังไปศึกษาดูระบบภายในเนี่ยมันมีนโยบายของบริษัทอยู่นะคะว่าเพดานของเงินเดือนแต่ละขั้นเนี่ยมันจ่ายได้เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นคือถึงแม้เราจะไปเรียกร้องยังไงหรือถึงแม้ว่าเราจะเก่งขนาดไหนหรือเราคิดว่าเรามีความสามารถขนาดไหนนะคะถ้าเพดานมันอยู่ตรงนั้นนะคะส่วนใหญ่เขาจะจ่ายตามนั้นแหละนะเขาจะไม่ให้มากกว่านี้นะคะข้อเสียก็คือรายได้มันก็เท่านั้นนะคะขยันแค่ไหนมันก็นะแถมมีหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตต้องจ่ายทุกเดือนนะคะแต่จินนี่เป็นคนที่จัดการเรื่องเงินเนี่ยดีนิดหนึ่งก็คือเรื่องหนี้บ้านแล้วก็เคลียร์จนจบนะคะภายในไม่กี่ปีนะรถก็ไม่มีอะค่ะคือไม่มีหนี้มาหลายปีแล้วอะค่ะประมาณเอ่อ5-6 ปีได้แล้วมั้งคะนะสำหรับเรื่องที่แชร์ให้ฟังในวันนี้เนี่ยคือก็แค่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าการที่ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคือมันทำเงินได้จริงๆนะคะและคุณมีโอกาสรวยกว่าคนที่ทำงานประจำนะคะคุณสามารถที่จะปรับระดับคุณภาพชีวิตของคุณได้นะคะแล้วก็สังคมของคุณเนี่ยได้เร็วกว่าคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะอันนี้คือครอบครัวของจินนี่คือเราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะจากครอบครัวที่เราต้องไปทำงานรับจ้างคนอื่นตอนนี้เราเป็นนายจ้างคนอื่นแล้วนะคะและทำมาได้10 กว่าปีแล้วนะคะแต่ละคนก็คืออายุน้อยๆทั้งนั้นนะคะนะจินนี่ก็เพิ่งจะวัยไม่ใช่เพิ่งหรอกวัยกลางคนไม่กี่ปีเองนะคะและอย่างคืออย่าให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปอิจฉาเวลาที่เพื่อนคนไหนเขาประสบความสำเร็จนะคะเราควรจะยินดีกับเขาค่ะเพราะว่าตอนที่เขาเหนื่อยเขาเครียดเขากดดันเนี่ยเรายังนั่งเล่นนอนเล่นอยู่เลยนะคะถูกไหมแต่ยังมีอีกนิดหนึ่งนะ
มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเหมาะที่จะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้เชียร์ว่าคุณจะต้องออกไปทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจกับชีวิตณปัจจุบันนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะคุณต้องออกไปนะแต่ถ้าเกิดดูแล้วนิสัยเรามันไม่ใช่นะคือจะให้เราไปคุยกับคนอื่นจะให้เรารับความกดดันไม่ไหวแบบนี้คืออันนี้คุณก็ต้องประเมินก่อนแล้วก็คิดดูว่าตัวเองพร้อมไหมนะคะถ้ายังไม่พร้อมก็คืออย่าเพิ่งออกนะคะมันเสี่ยงจริงๆความเครียดมันมากกว่านะคะเพราะว่าปีแรกที่ออกมาเนี่ยคือเจอเหมือนกันนะคะคือคุณต้องคิดหาเงินตลอดนะคะถ้าวันไหนเงินไม่เข้าเนี่ยคุณจะอยู่ไม่เป็นสุขนะคะมันจะไม่เหมือนตอนทำงานประจำนะคะถ้าทำงานประจำนี่คือแค่รอวันหยุดนะคะวันหยุดเราจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะหลังเลิกงานจะไปกินที่ไหนดีนะคะหรือเราจะไปช้อปปิ้งซื้ออะไรดีนะคะแต่พอออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยวันๆต้องคิดว่าต้องหาเงินยังไงนะคะหาให้ได้เท่าไรต่อวันนะคะเหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของที่บ้านนะคะคือพวกเราก็ยังสู้ชีวิตกันอยู่นะคะยังไม่ถึงกับว่าประสบความสำเร็จเหมือนคนที่เขายิ่งใหญ่นะคะแต่อย่างน้อยๆคือพวกเราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นะคะพวกเรากำลังสู้ชีวิตอยู่นะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยนะคะโอเคจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ